ปลาท่องโกนะคะ หลายๆ คนอาจจะแปลกใจนะคะว่าปลาท่องโกของเราที่จะทำในวันนี้ค่ะไม่ได้มีลักษณะเป็นแป้งทอดนะคะ แต่ปลาท่องโกของเราในวันนี้จะมีลักษณะเป็นขนมที่มีลักษณะเป็นสีขาวนะคะ เนื้อขนมเนี่ยจะมีความนิ่มนะคะ จะคล้ายๆกับขนมตาลของทางภาคกลางค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันค่ะว่าขนมพื้นเมืองของจังหวัดตรังหรือขนมพื้นเมืองของทางภาคใต้แถบอันดามันซึ่งได้รับการถ่ายทอดนะคะองค์ความรู้มาจากชาวจีนเนี่ยจะมีวิธีการทำและก็มีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะของเมนูปลาท่องโกหรือที่เราเรียกกันว่าไปถังเกานะคะก็มีส่วนผสมที่ไม่มากค่ะส่วนผสมแรกนะคะก็คือน้ำตาลทรายค่ะเราจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะซึ่งจะทำให้ลักษณะขนมของเรามีสีขาวค่ะแต่บางสูตรเนี่ยสามารถเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายสีรำซึ่งก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะต่อมานะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าของเรานะคะก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนแรกจะไว้สำหรับละลายน้ำตาลเพื่อทำเป็นน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่าสำหรับละลายแป้งค่ะวัตถุดิบต่อมานะคะก็คือน้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืชนะคะในที่นี้นะคะแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันพืชที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำมันปาล์มค่ะจะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีกลิ่นแรงนะคะก็เลยแนะนำให้ใช้น้ำมันพืชทั่วไปค่ะนอกจากนี้นะคะส่วนผสมต่อมาก็คือแป้งค่ะแป้งในวันนี้นะคะจะใช้ในปริมาณหลักเลยนะคะก็คือใช้ปริมาณมากที่สุดในส่วนผสมทั้งหมดนะคะก็คือแป้งข้าวเจ้าค่ะและตัวที่รองลงมานะคะก็คือจะเป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะและสิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีการขึ้นฟูนะคะมีเนื้อสัมผัสที่ยืดหยุ่นดีนะคะก็คือเป็นยีสต์ค่ะวันนี้เราจะใช้เป็นยีสต์สำเร็จรูปนะคะและนี่นะคะก็คือวัตถุดิบค่ะสำหรับการทำขนมปลาท่องโกหรือว่าไปถังเกาของเราในวันนี้ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการทำขนมตัวนี้นะคะตัวแรกเลยนะคะก็คือแนะนำให้หาพิมพ์ค่ะเพื่อที่จะไว้ใส่ตัวขนมของเรานะคะซึ่งขนมของเราเนี่ยก็จะมีรูปทรงตามพิมพ์ที่เราจัดหามานะคะถ้าเกิดว่าไม่มีพิมพ์นะคะที่มีลักษณะแบบนี้สามารถที่จะใช้เป็นจานกระเบื้องที่มีก้นลึกลงไปได้นะคะตัวต่อมานะคะก็จะมีช้อนสำหรับไว้คนผสมส่วนต่างๆนะคะแล้วก็จะต้องมีอ่างผสมค่ะเพื่อใช้สำหรับคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็ให้หาหม้อด้ามค่ะเพื่อใช้สำหรับเตรียมน้ำเชื่อมค่ะจะเห็นได้ว่าวัตถุดิบและก็ส่วนผสมรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในเมนูนี้เนี่ยมีไม่ยากเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยสามารถจัดทำในครัวเรือนได้เลยค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะมาผสมเข้าด้วยกันโดยแป้งทั้ง2ชนิดนี้ไม่จำเป็นจะต้องร่อนก่อนนำมาใช้นะคะเพราะว่าในการทำขนมไทยนะคะหรือว่าขนมที่ได้รับการเผยแพร่วัฒนธรรมมาจากทางประเทศจีนนะคะไม่จำเป็นจะต้องร่อนแป้งก่อนนะคะเราผสมแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวเข้าด้วยกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าค่ะให้ส่วนผสมเนี่ยกระจายตัวดีอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วเราจึงค่อยๆเทน้ำลงไปตรงกลางค่ะแล้วก็จะเคล้าส่วนนี้นะคะให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะในขั้นตอนนี้นะคะแนะนำนะคะว่าควรที่จะใช้ของเหลวนะคะเทลงในของแห้งจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยผสมเข้ากันได้เร็วกว่านะคะถ้าเกิดว่าเราใช้นะคะของแห้งเทลงไปในของเหลวเนี่ยก็จะทำให้แป้งเป็นเม็ดแล้วก็กระจายตัวกันช้ากว่านะคะจากนั้นนะคะคนจนส่วนผสมนะคะ
เข้ากันดีไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งค่ะเมื่อได้ส่วนผสมลักษณะนี้แล้วนะคะ ส่วนนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะหลังจากนั้นเราจะไปเตรียมน้ำเชื่อมกันค่ะขั้นตอนต่อมาในการทำน้ำเชื่อมนะคะ เราก็จะนำน้ำตาลทรายค่ะเทลงในหม้อด้ามของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะเทน้ำเปล่าลงไปค่ะคนให้น้ำตาลทรายกระจายตัวดีนะคะแล้วเราจึงจะนำไปตั้งไฟจนน้ำตาลทรายของเราละลายดีค่ะกลายเป็นน้ำเชื่อมนะคะในขั้นตอนการทำน้ำเชื่อมก็ง่ายๆเพียงแค่นี้เลยค่ะจากขั้นตอนก่อนหน้าที่เราได้เตรียมแป้งพักไว้แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้น้ำเชื่อมของเรานะคะก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถที่จะนำน้ำเชื่อมของเรานะคะที่น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะแต่ยังมีความร้อนอยู่ยังคงความร้อนอยู่เทลงไปในส่วนของแป้งที่พักไว้ได้เลยค่ะแล้วก็ค่อยๆคนนะคะให้เข้ากันดีค่ะเทจนหมดนะคะจากนั้นนะคะเมื่อเราเทส่วนของน้ำเชื่อมที่ร้อนนะคะลงมาในส่วนผสมของแป้งที่เราพักไว้นะคะเราก็จะคนจนส่วนผสมค่ะละลายเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะในขั้นตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องคนแรงค่ะในขณะนี้นะคะส่วนผสมของเรานะคะก็ยังมีความร้อนอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะพักเพื่อให้ส่วนผสมของเราเนี่ยมีความเย็นลงนะคะหรือว่าพออุ่นๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ใส่ยีสต์ลงไปแล้วยีสต์ไม่ตายค่ะนี่คือส่วนผสมของแป้งกับน้ำเชื่อมนะคะและตอนที่เราผสมจำได้ไหมคะว่าเราใช้น้ำเชื่อมในขณะที่ร้อนนะคะผสมลงไปเลยแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องพักนะคะเพื่อที่จะให้ส่วนผสมนี้นะคะอุ่นตัวลงหรือว่าเย็นตัวลงค่ะเพราะว่ามันจะมีผลสำคัญนะคะต่อการเจริญเติบโตของยีสต์ของเราถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้ยีสต์ของเรานะคะตายได้ซึ่งนะคะยีสต์ของเรานะคะเราเนี่ยจะเตรียมโดยการนำยีสต์นะคะผสมกับน้ำค่ะเล็กน้อยนะคะคนให้เข้ากันนะคะและเราก็จะนำส่วนผสมนี้นะคะเทกลับลงไปในส่วนผสมของแป้งกับน้ำเชื่อมค่ะเมื่อเทกลับมานะคะเราก็จะคนให้ส่วนผสมนะคะเข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมนะคะของแป้งน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็ยีสต์เข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะพักแป้งไว้ค่ะจนกว่าบริเวณผิวหน้านะคะจะมีฟองก๊าซผุดไฟขึ้นจากการทำงานของยีสต์นะคะในขั้นตอนนี้นะคะเราใช้ยีสต์เข้ามาช่วยเพื่อให้เนื้อขนมเนี่ยมีลักษณะที่โปร่งฟูขึ้นมานะคะโดยในสมัยก่อนนะคะที่เรายังไม่มีการผลิตยีสต์ขึ้นมาใช้นะคะเราก็จะเป็นการนำแป้งนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมพักตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องโดยไม่ต้องปิดฝานะคะเพื่อที่จะให้ยีสต์ที่มีอยู่ในบรรยากาศนะคะเจริญงอกงามได้ดีแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานานค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะเมื่อมียีสต์นะคะผลิตขึ้นมาก็ทำให้เราสามารถทำงานได้เร็วและก็สะดวกขึ้นค่ะในขั้นตอนนี้นะคะเราจะพักไว้จนกว่าเราจะเห็นเป็นฟองพลายผุดขึ้นมาบริเวณผิวหน้านะคะเนื่องจากการผลิตก๊าซของยีสต์ค่ะหลังจากที่เราผสมน้ำเชื่อมแป้งนะคะแล้วก็ยีสต์เข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ระวังพักไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะก็จะสังเกตได้ว่านะคะมีฟองพลายขึ้นมานะคะบริเวณผิวหน้าของแป้งของเราที่พักไว้นะคะเนื่องจากว่ายีสต์เนี่ย
ได้ผลิตก๊าซออกมานะคะขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอจน2 ชั่วโมงนะคะเพียงเราสังเกตเห็นบริเวณผิวหน้าของแป้งของเรานะคะมีลักษณะเป็นฟองพลายผุดขึ้นมานะคะก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะในขั้นตอนการเตรียมนะคะให้เราเตรียมพิมพ์ไว้นะคะโดยพิมพ์ของเรานะคะแนะนำให้ทาด้วยน้ำมันพืชให้ทั่วนะคะทั้งบริเวณก้นและบริเวณขอบด้านข้างเพื่อที่เวลาเราแกะขนมออกจากพิมพ์เนี่ยจะสามารถทำได้ง่ายค่ะเมื่อพิมพ์ของเรานะคะพร้อมแล้วนะคะแป้งของเราเนี่ยก็คือขึ้นฟูแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนของน้ำมันพืชค่ะผสมลงไปนะคะกับเนื้อแป้งของเรานะคะเมื่อเราคนผสมนะคะก็จะเห็นว่าส่วนผสมของเราเนี่ยก็คือจะยุบตัวลงไปนะคะขั้นตอนนี้ไม่ต้องตกใจค่ะเราจะคนจนส่วนผสมนะคะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะเทใส่พิมพ์นะคะแล้วก็นำเข้านึ่งค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำพิมพ์ของเราค่ะเอาไปนึ่งนะคะด้วยไฟกลางจนกว่าขนมจะสุกนะคะซึ่งใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะจากช่องแชทนะคะเห็นอาจารย์เห็นข้อคำถามนะคะถามว่าใส่น้ำมันพืชในปริมาณเท่าไหร่นะคะใส่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะก็จะใช้น้ำมันพืชที่เป็นน้ำมันพืชทั่วไปที่ไม่มีกลิ่นแรงนะคะเช่นเดียวกันนะคะห้ามใช้น้ำมันปาล์มค่ะและก็อยากจะเน้นย้ำนะคะว่าในการเตรียมหัวเชื้อก็คือในการที่เราใส่ยีสต์ลงไปแล้วนะคะเราควรวางไว้ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างอุ่นนะคะประมาณ37ถึงประมาณ40องศาค่ะจะพอเหมาะสำหรับทำให้ยีสต์เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดมีอุณหภูมิที่สูงกว่านี้นะคะก็จะทำให้การเกิดฟองพายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ช้าลงนะคะหรือในกรณีที่วางไว้ที่อุณหภูมิต่ำนะคะหรือว่าอากาศเย็นเนี่ยก็จะทำให้การเจริญของยีสต์ไม่ดีเช่นกันดังนั้นการเกิดฟองพายบริเวณผิวหน้าก็จะช้าลงเช่นกันนะคะดังนั้นนะคะฤดูกาลจึงมีผลกับการทำขนมตัวนี้นะคะในฤดูกาลที่เป็นฤดูร้อนที่บ้านเรานะคะดังนั้นการทำขนมชนิดนี้ก็จะใช้เวลาที่สั้นกว่าการทำขนมชนิดนี้ในฤดูหนาวค่ะนอกจากนี้นะคะในการนึ่งนะคะเราจำเป็นต้องใช้ไฟแรงนะคะเพื่อให้ขนมเนี่ยมีการฟูขึ้นนะคะแล้วก็มีลักษณะเนื้อสัมผัสที่โปร่งค่ะสำหรับข้อคำถามที่ถามมานะคะว่ายีสต์เนี่ยเราจะใช้ยีสต์หวานหรือยีสต์จืดนะคะก็ถ้าอาจารย์แนะนำให้ใช้เป็นยีสต์หวานค่ะเพราะว่ายีสต์หวานเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการทนความหวานดังนั้นเนี่ยในสูตรของเราเนี่ยเป็นขนมหวานที่มีน้ำตาลอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นการใช้ยีสต์หวานจึงเหมาะสมมากกว่าค่ะสำหรับการใช้น้ำมันพืชชนิดอื่นๆนะคะที่มีกลิ่นแรงเช่นน้ำมันงานะคะหรือน้ำมันปาล์มเนี่ยไม่แนะนำในการทำขนมชนิดนี้นะคะแนะนำให้ใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวสามารถใช้ได้ค่ะ